What's up everybody, Thomas from DCIV, and I'm gonna do some roof practice training. I brought 4 lipos with me, the bando bricks, my controller, and of course my goggles, but most important, the flying spot. They're meditating in the building, so I'm not gonna use that side where I'm normally flying, so I'm just gonna practice here some gaps, and that's about it. Let's go.สวีดาสวัสดีค่ะเด็กกระเป๋าไม่มียาชอบไปเลิศดาผู้ชอบดาราไม่ดาวิกาอภัชราภามีพิชยาบุญมนัดดาปานภาเนยชติกาอภิสดาอุลสยายาพิชนิดาปอยติชดาคิดโหวังมีนังแดงแล้วจะกินนังส้วงมีนังส้วงแล้วจะกินนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางเมืองม่วงขี้กูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำลื้อลวงเอามึงไปขวางไงพี่แกงเดี๋ยวเดินท่ามาเดี๋ยวเดินท่าตั้งแกงเอาไงกังวะไอ้เหี้ยมีนังแดงแล้วจะกินนังส้วงมีนังส้วงแล้วจะกินนังแดงมีนังแดงแล้วจะกินนังส้วงมีนังส้วงแล้วจะกินนังแดงมีนังแดงแล้วจะกินนังส้วงมีนังส้วงแล้วจะกินนังแดงมีนังแดงแล้วจะกินนังส้วงมีนังส้วงแล้วจะกินนังแดงเป่าวุ้งจิ้งชอบกินไข่เต่าส่วงเมฆจังเจ้าชอบเล่งปอกเก่งผมทางธุรกิจสีเทาต้องเด็กติดยาตกมาเป็นเอเย่งเย็กแม่เราโอนใหญ่แทบตายหัวใจเก่าไวคอออกซิเจนอาม่าหรือเรามานองพีกายโอ้ยไม่สบายขอบีโทเฟ่งชนแดงโดนชนเก่งโชว์บอกแกงให้มีมาแม่ใส่ซับก้งแต่พลสแลงต้องว่าสเกลสเปาต้องว่าสเกลสเปากูไม่ใช่ชวนในกระเพรากูไม่ใช่ชวนในกระเพรามีนังแดงแล้วจะกินนังส้วงมีนังส้วงแล้วจะกินนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมันม่วงขี้กูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำลื้อลวงเอามึงไปขวางอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเดินท่ามาเดี๋ยวเดินท่าตั้งแข่งเอาไงกังวะไอ้เหี้ยมีนังแดงแล้วจะกินนังส้วงมีนังส้วงแล้วจะกินนังแดงมีนังแดงแล้วจะกินนังส้วงมีนังส้วงแล้วจะกินนังแดงมีนังแดงแล้วจะกินนังส้วงมีนังส้วงแล้วจะกินนังแดงมีนังแดงแล้วจะกินนังส้วงมีนังส้วงแล้วจะกินนังแดง I cracked this lens, or at least the lens cap. Good to go, right? It's run Camtem. Maybe your last run. You've been good. Thumbs up. It was at this moment that he knew. He fucked up. Actually put me in that kind of meditation state. Floating off the ground, noises from the window. I can't hear the sound, and all of my limitations begin to fade.
going with the flow. How to sit still and now